สดีครับเพื่อนๆนะครับอยู่กับตึง G-Force นะครับวันนี้หลังจากที่เพื่อนๆได้ดู2คลิปไปนะครับว่ารถคันนี้เราทำอะไรยังไงบ้างนะแต่สำหรับใครที่ไม่อยากดูตอนติดตั้งและอยากดูสรุปเลยว่าพี่ทำอะไรกับรถคันนี้นะครับวันนี้ผมจะพามาชมกันว่า Supra Wide Body ของ Adro นะครับที่ทำ Wide Body แบบทำรถไม่ใช่ทำที่ไหนก็ได้ต้อง G-Force ทำแบบไหนนะครับนี่คือ Wide Body ที่ G-Force ทำเป็นคันแรกนะอย่าใช้คำว่าที่ G-Force ทำก็ใช้คำว่าที่ G-Force ทำก็ได้ใช้คำว่า Wide Body ที่ผมทำเป็นคันแรกดีกว่าผมอยากให้เพื่อนๆดูว่าดีเทลงานที่เราทำกันมีอะไรบ้างวันนี้ถือโอกาสเป็นพาชมรอบคันและผมจะเล่าทุกจุดที่ผมทำบนรถคันนี้ให้เพื่อนๆฟังกันไปกันเลยนะครับมาเริ่มจากชิ้นแรกนะครับอันเนี้ยด้านหน้ารถนะเพื่อนๆ Wide Body มีหลายยี่ห้อเยอะแยะมากมายนะครับแต่ที่อันนี้คือจะเป็น Adro นะ Adro ก็จะเป็นส่วนตัวนะครับผมจะจัดว่ามันเป็นพาร์ทที่ค่อนข้างคลีนนะครับคือมันดูเส้นสายน้อยดูละมุนดูทำให้รถมันดูแบบกลมกล่อมขึ้นดูคลีนขึ้นดูไม่รกนะครับคือ Wide Body บางค่ายก็อาจจะเน้นความอลังการเพราะความรถอ้วนถูกไหมอาจจะแบบโอ้อยากให้มีล่องเยอะมีคีบเยอะมีเส้นสายมีเหลี่ยมมีฉากมุมที่มันดูไม่ได้กลืนกันกับตัวดั้งเดิมของออริจินอลรถอะแต่ว่า Adro ผมรู้สึกว่าคุณเดวิสลีไม่ได้ออกแบบ Wide Body ให้เป็นแบบนั้นเขาอยากออกแบบให้เราดูแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันยังเป็นซูปรานี่แหละแต่เป็นซูปราที่ควรจะเป็นในความรู้สึกผมนะนี่คือซูปราที่ควรจะเป็นนะครับมากันชนหน้าก็จะเป็นกันชนหน้าตัวเดียวกับ MK 5.1 นะครับก็คือเปลี่ยนกันชนหน้าเป็นตัวใหม่นะครับแล้วก็จะมีลิ้นหน้าเนี้ยก็คนละตัวกันกับตัวที่ไม่ Wide Body นะครับอันนี้จะเป็นตัวที่ยาวกว่านะครับลิ้นหน้าด้านหน้ามันยืดออกมาอันนี้ฟิตติ้งทุกอย่างนะครับพร้อมกันทั้งหมดกับตอนทำสีตอนทุกอย่างตอนประกอบมันถูกฟิตติ้งตั้งแต่ตอนที่ยังเป็นงานดิบที่เป็นพลาสติกสีดำนะเพื่อนๆเคยดูคลิปก่อนเนาะตั้งแต่เป็นงานพลาสติกสีดำมาซึ่งเราทุกอย่างมาประกบมาฟิตติ้งมาใส่ฝากระโปรงมาตั้งอะไลเมนต์ฝากระโปรงตั้งใหม่ทุกอย่างให้มันดูแบบโอเคที่สุดก่อนที่เราจะเลือกไปนะครับพอเลือกไปเสร็จปุ๊บกลับมาประกอบเราก็ต้องกลับมาตั้งใหม่นะครับถามว่าทำไมต้องตั้งใหม่เนาะพอเวลาเราเอาฝากระโปรงหน้าไปทำสีอะเราก็ต้องถอดฝากระโปรงออกถูกไหมครับแต่ทำไมเราถึงต้องตั้งก่อนถูกไหมครับก่อนที่จะถอดรอบแรกเพราะว่าเราต้องตั้งไว้เพื่อเราต้องการระยะเส้นของฝากระโปรงกับกันชนหน้าเท่าไหร่เราต้องตั้งเก็บไว้นะครับเราต้องตั้งกันชนหน้าในมุมที่เคิร์ฟด้านข้างนี้นะครับส่วนแก้มที่แปะเพิ่มขึ้นมาเนี่ยกับแก้มที่ต่อจากฝากระโปรงที่มัน Wide Body เนี่ยมันต้องลงกันพอดีนะครับคือถ้าเราแปะชิ้นนี้ไปก่อนโดยที่เราไม่ได้ฟิตฝากระโปรงตั้งแต่ตอนแรกมันก็มีโอกาสที่มันจะทำให้เคิร์ฟของชิ้นนี้กับเคิร์ฟของแก้มชิ้นนี้ที่บนฝากระโปรงครับจะไม่พอดีกันจะรอยต่อจะไม่สวยกันนะครับซ้ายขวาเราก็ต้องเก็บให้มันพอดีอันนี้คือตอนทำผมใช้เป็นรีเวนนัทนะครับเราเจาะรูฝังรีเวนนัทนะครับรีเวนนัทคืออะไรรีเวนนัทคือการที่เราฝังเกลียวตัวเมียครับฝังเกลียวตัวเมียเข้าไปตามน็อตพวกนี้ทุกอย่างเนี่ยที่เป็นไทเทเนียมของ Adro ให้มาเนี่ยข้างในกันชนข้างในมองเข้าไปมันก็จะเป็นกลายเป็นรีเวนนัทที่โดนเบ่งอยู่ข้างในมันทำให้เราแค่ขันน็อตนะครับขันน็อตแล้วก็ยึดส่วนต่างๆขึ้นไปเพื่อให้รถมันกลายเป็น Wide Body ขึ้นนะครับขนาดเนี่ยตัวนี้อันนี้เขาเรียกว่าขนาดเนาะคลีบด้านข้างตรงเนี้ยตอนติดตั้งนะครับผมก็จะติดตั้งด้วยการวิธีการที่ผมเอาข้างแรกมาก่อนจริงๆแล้วฟิตเมนต์เขาอะเดิมทีเลยเดิมเลยอะก็ค่อนข้างดีมากแล้วคือมันสามารถแค่วางนะครับแต่ทีนี้เราจะวางยังไงให้2ข้างมันเท่ากันนั่นคือโจทย์ถูกไหมพอดีเราวางเข้าไปปุ๊บเนี่ยเราก็เอาข้างแรกก่อนเราเอาข้างหนึ่งเราวางเสร็จปุ๊บติดเทปวัดมาร์กนะครับเราประกอบลิ้นก่อนนะเพื่อนๆประกอบลิ้นหน้าเสร็จขึ้นมาเนี่ยเราก็จะได้แล้วว่าชิ้นแรกที่เราเจาะขึ้นไปเนี่ยเราวัดเวอร์เนียร์ระหว่างปลายสุดตรงนี้ขึ้นมาที่หัวกับหางสุดขึ้นมาเท่าไหร่ใช่ไหมครับแล้วเราก็ไปวางอีกข้างหนึ่งนะครับวัดเวอร์เนียร์เหมือนกันติดเทปมาร์กเอาเวอร์เนียร์ให้ได้ตามตำแหน่งให้ได้มิลลิเมตรที่เท่ากันทั้งซ้ายและขวานะครับ1จุดแล้วก็กางเวอร์เนียร์อีก1รอบนะครับเอาวัดอีกจุดหนึ่งอีกแผ่นหนึ่งขึ้นมานะครับวัดกันทั้งคู่ขึ้นมาจนแบบ2ข้างมองมาก็คือเท่ากันแบบเป๊ะนะครับแล้วก็ตัวน็อตตัวเนี้ยโรงงานAdroไม่ได้ให้เจาะรูมาไม่ได้เจาะรูให้มานะครับเขาบอกให้เราแค่ใช้เกลียวปล่อยนะครับยิงเข้าไปเลยแต่ผมบอกว่าไม่เอาผมไม่ชอบนะผมอยากให้มันไหนน็อตที่เขาให้มาเป็นไทเทเนียมแล้วเนี่ยผมก็เลยไปเบิกน็อตไทเทเนียมมาครับเราก็เลยเป็นการเจาะรูนะครับใช้น็อต M5 เจาะรูเข้าไปแล้วก็ขันเกลียวตัวผู้ตัวเมียนะครับหรือซุ้มด้านข้างเนี่ยเอามือล้วงเข้าไปสอดตัวเมียเข้าไปตัวเมียผมก็ใช้เป็นกันคลายนะครับแล้วเราล็อกขันน็อตหมดเลยทั้งหมดกลายเป็นน็อตไทเทเนียมที่ยึดขนาดตัวนี้ไว้นะครับอันนี้คือเป็นสิ่งที่ Adro ไม่ได้ให้มาเนาะแต่เราอยากจะทำให้มันดีนะครับนี่ก็จะเป็นในพาร์ทของแก้มข้างนะครับที่เป็นขนาดเนาะถัดมานะครับมันก็จะเป็นเรื่องของซุ้มล้อและซุ้มล้อนี่ก็จะเป็นเรื่องที่คิดกันแบบปวดหัวมากนะครับเราเริ่มจากซุ้มที่เราลองทำแผ่นอลูมิเนียมผมไปซื้อแผ่น
อลูมิเนียมมาม้วนหนึ่งแล้วก็มาลองพับมาลองตีมาลองเคาะยังไงแล้วก็รู้สึกว่ามันไม่สวยอะมันมีความบุบบิบบูบี้ของอลูมิเนียมที่เราไม่ได้ใช้มันหนามากนะกับเราไม่ได้มีเครื่องกลึงที่มันแบบสามารถรีดอลูมิเนียมให้มันแบบเข้าโค้งพับสวยทำยังไงดีวะผมคุยกับพี่เจ้าของรถหรือว่าเราจะเอา 3D สแกนนะผมก็ไปถามโรงงานบริษัทที่ทำ 3D สแกนว่าเฮ้ยผมมีโปรเจกต์แบบนี้1 2 3 4ผมใช้ 3D สแกนได้ไหมผมอยากสแกนพาร์ทแบบนี้เขาก็บอกว่าเนื้อพลาสติกที่เขาสามารถทำซุ้มแบบนี้ได้โดยที่เป็น 3D สแกนแต่ว่าใช้กี่อันคะอู้ตายแล้วใช้กี่อันคะใช้ข้างละ1อันครับโหแล้วไซส์มันใหญ่มากกับการสร้างที่ต้องคือต้นทุนมันก็จะแบบไม่ได้แล้วว่ะกูว่ากูมาผิดทางกูว่ากูไม่ได้แล้วกูก็ต้องรู้สึกว่าทำยังไงให้มันแบบเฮ้ยมันฟังก์ชั่นอลได้แล้วมันไม่ได้แบบเลอะเทอะเวอร์แบบถึงขนาดแบบ 3D สแกนเรานึกภาพนะ 3D สแกนเราก็จะได้ไฟล์มาเราไฟล์เข้าคอมพิวเตอร์พอเราปริ้นออกมาเสร็จปุ๊บเราก็เอาเนี่ยไปเป็นโมขึ้นโมแล้วก็ใส่ไฟเบอร์การ์ดใส่อะไรก็แล้วแต่แล้วถอดโมออกมานั่นคือ1ข้าง1โม1ชิ้นที่ต้องใหญ่เท่านี้นะครับเพราะฉะนั้นเราล้มเลิกความคิดนี้ดีกว่านะครับเราก็เลยเปลี่ยนเป็นเอาอย่างนั้นเราเอาซุ้มล้อเดิมครับครึ่งในทั้งหมดนะครับเป็นซุ้มล้อเดิมอันเนี้ยแล้วเราก็เป่าร้อนครับ wide body ล้อจากของเดิมที่มันอยู่ชิดถูกไหมครับล้อมันออกมาเยอะปุ๊บเนี่ยกลายเป็นวงเลี้ยวทั้งหมดที่ของเดิมมันเคยเลี้ยวอยู่ข้างในเนี่ยมันกลายเป็นมันก็เลี้ยวออกมาอยู่ข้างนอกพอมันเลี้ยวมาข้างนอกเสร็จเลี้ยวไปปุ๊บขาไฟหน้าทั้งหมดแถบเนี่ยข้างในนี้ทั้งหมดติดทั้งหมดนะครับติดโดยไม่ได้นัดหมายติดโดยที่ก็ไม่เคยคาดคิดว่าแม่งติดขนาดนี้เลยเหรอวะติดหมดเลยนะครับติดจนแบบเราต้องเหลาขาไฟออกเอากระดาษทรายมาค่อยๆปาดค่อยๆแต่งปาดออกหักเลี้ยวไม่ติดปาดออกมาทั้งหมดนะครับจนแบบเลี้ยวแล้วตอนนี้ไม่ติดแล้วนะครับแล้วก็ซุ้มล้อนะครับใช้ซุ้มเดิมครึ่งหน้าครึ่งหลังนะครับมันเป็น2ชิ้นแต่เราเป่าร้อนและฉีกมันออกนะครับใช้คำว่าฉีกนะถ่างมันออกเพื่อให้ตัวมันยืดออกนะครับกลายเป็นซ้ายกับขวามันออกไปห่างกว้างกว่าเดิมเพื่อให้มันพ้นซุ้มล้อแต่ทีนี้มันก็ยังมีอีก1ช่องว่างนะครับที่มันไม่มีนะครับก็คือช่องว่างระหว่างแก้มหน้าอย่างเงี้ยระหว่างกันชนหน้ากับโป่งตัวเนี้ยด้านหลังตัวเนี้ยก็จะโบนะครับคือผมก็เคยเห็นรถไวบอดี้คันอื่นเราก้มลงไปมองแล้วเราก็จะแบบโหทิ้งสายไฟแบบนี้เลยเหรอวะคือน้ำกวักเข้าไปโอเคปลั๊กมันกันน้ำกูก็รู้แหละแต่ว่าก็ไม่ต้องโชว์ปลั๊กก็ได้ไหมวะเห็นแล้วน่าสงสารรถเราก็รู้สึกว่าโปรเจกต์นี้แหละที่เราอยากจะทำนะตั้งแต่ความคิดเนี้ยเกิดขึ้นตั้งแต่ครั้งแรกที่เราอะไรก็แล้วแต่นะครับตอนนี้ที่ผมอัดคลิปนะตอนนี้เนี่ยคือผมยังคิดไม่ออกนะจริงๆในหัวผมยังแบบblank สนิท 0% คือผมยังนึกไม่ออกผมจะทำยังไงแต่ผมจะพยายามนะครับงานที่ผมจะสร้างซุ้มล้อขึ้นมานะเพื่อให้รถแม่งดูเป็นเดิมที่สุดเราตั้งใจว่าเราจะทำ wide body เราจะทำยังไงก็ได้ให้ wide body คันนี้มันมีซุ้มล้อให้ได้แบบสมบูรณ์ที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับอันนี้คือเราก็เลยสุดท้ายมาจบที่เป็นแผ่นพลาสติกนะเพื่อนๆใครที่เป็นร้านรถใครที่เป็นอู่สีนะใครที่แบบชอบแบบอยาก modify รถนะอันนี้ผมก็ไม่ห่วงนะถ้าเอาไปใช้ได้เลยนะครับผมว่ามันก็เป็นไอเดียที่ดีแต่ถ้ามีไอเดียดีกว่านี้ก็เลยมีวัสดุดีกว่านี้นะครับก็พูดคุยกันในคอมเมนต์แนะนำผมได้นะเพราะอันนี้ก็คือผมไม่ได้คนเก่งนะอันนี้คือเป็นงานแรกที่ผมทำแต่ผมแค่อยากมาเล่าให้เพื่อนๆฟังว่าผมคิดอะไรกับงานนี้บ้างนะครับพอมันเป็นซุ้มล้อมาเป็นพลาสติกใช่ไหมครับพลาสติกตอนแรกผมก็สั่งผมอยากได้ชิ้นยาวเลยแบบว่าเอาวะกูจะเอาสวยเลยกูจะไล่แม่งยาวหมดนี่เลยยาวเลยสรุปมันไม่ได้อะครับคือพอมันยาวแล้วมันมีทั้งเรื่องบิดมีทั้งรอยต่อมีทั้งจุดยึดแล้วแบบมันเป็นไปไม่ได้มันเป็นไปได้แล้วแต่มันยากมากผมก็เลยเลือกที่จะเป็นพลาสติกชิ้นประมาณขนาด A4 เนาะ2ชิ้นอะไรเงี้ยเราก็จะคอยตัดแล้วซ้อนกันส่วนไหนที่มันจะต้องเหลื่อมกันซ้อนกันถ้าตรงนี้จุดยึดระหว่างแผ่นพลาสติก2แผ่นผมก็จะยิงเป็นรีเวทเลยอันนี้ยิงเป็นรีเวทตายเลยเพื่อให้มัน2แผ่นมันติดกันนะครับส่วนที่มันเข้ากับตัวรถก็ฝังน็อตยึดเอานะครับเข้ากับเรามองนะล้วงเข้าไปในนี้เนี่ยมีพลาสติกซุ้มอยู่นะไม่ได้โบนะมองเข้าไปสายไฟทุกอย่างในร่องก็ยังสวยมาพูดถึงสายไฟมันเล่าได้หมดจริงนะเซ็นเซอร์ตัวเนี้ยคือเราบากรูครับเพื่อนๆกันชนหน้า wide body ของ Adro ครับเขาจะมาแบบไม่มีรูเซนเซอร์นะครับรูเซนเซอร์อันนี้คือเราก็มาวัดเจาะเองนะผมวัด2ข้างมาร์กให้มันเท่ากันครับมาร์กจากอะไรเรามาร์กจากตอนแรกที่พอเราประกบชิ้นนี้เข้าไปใช่ไหมครับติดเทปเข้าพอเข้าเสร็จปุ๊บข้างในรูกันชนเนี่ยก็จะมีรูเซนเซอร์ของเดิมซึ่งมันเป็นรูกลมๆหน้าตานี้นะครับแต่ตัวเซนเซอร์มันใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะแค่เอามาร์กจากด้านในเนี่ยออกมาจิ้มก่อนว่าเราอยากได้รูประมาณนี้นะครับแล้วก็ลองวาดดราฟคร่าวๆนะครับแล้วลองปะเทปวัดองศารูตรงเนี้ยจากน็อตแต่ละจุดนะว่าแบบเฮ้ย
2 ข้างมันใกล้เคียงมันเท่ากันมากๆนะครับเราถึงจะเจาะเนาะพอเราเจาะรูนี้เสร็จปุ๊บข้างหลังเซ็นเซอร์เอาออกมาไม่ได้เพราะเซ็นเซอร์มันไม่ได้ตัวแค่นี้เซ็นเซอร์มันมีฐานมีปลั๊กถูกไหมครับทำยังไงให้งานมันเรียบร้อยวะในการชนหน้านะครับผมก็เหลาตรงเนี้ยเป็นสี่เหลี่ยมเชฟตามเซ็นเซอร์เป๊ะๆนะครับมันสวยขนาดที่เพื่อนๆถ้าเราจะลื้อออกมาคือมันสามารถคว้านเป็นรูใหญ่อลังการได้แบบโบให้เราเอาปลั๊กออกง่ายๆเอาออกง่ายๆแต่อันนี้คือเอาออกผมบอกเลยว่ายากนิดหนึ่งเพราะว่ามันกลายเป็นเวลาเราจะลื้อกันชนออกมาปุ๊บคือรูที่ผมทำไว้คือเซ็นเซอร์จะถูกนั่งพอดีกับตัวกันชนพอดีเป๊ะเสียบปลั๊กออกมาปุ๊บสายไฟปุ๊บโค้งเข้าไปเอาไปแบบพอดีเป๊ะทั้งซ้ายและขวานะครับแล้วมันก็ไม่ได้มีแค่นั้นอีกให้เล่าคันนี้เพื่อนๆผมว่าผมชี้ได้ทุกจุดผมพูดได้ทุกจุดผมว่าคลิปนี้ต้องเป็นชั่วโมงเผื่อยาวกว่าตอนทำเพราะว่ามันนั่งดีเทลนะเซ็นเซอร์ตัวนี้ครับเวลาแปะปุ๊บกับฐานเซ็นเซอร์ที่เขาให้มาเป็นพลาสติกนะอันเนี้ยเราจะเห็นว่ามันปูดพอประมาณใกล้เคียงเดิมกับตัวแก้มถ้าผมแปะเลยโดยที่ผมไม่คิดเลยเซ็นเซอร์จะปูดออกมาเยอะกว่านี้อีกผมว่าน่าจะมีประมาณมิล2 มิลแต่อันเนี้ยเรื่องเนี้ยไม่ได้อยู่ในคลิปตอนทำผมเอากาว2 หน้าแบบหนาที่ผมสั่งมาหนามากหนาจนแบบให้ตัวเซ็นเซอร์หัวมันจมลงไปให้มันแบบวัดแล้วมันออกมารูปแล้วแบบเฮ้ยเสมอดูใกล้เคียงดูไม่ปูดจนน่าเกลียดนะไม่งั้นเซ็นเซอร์แบบออกมาแบบหัวแบบปูดออกมาเลยเนี่ยผมก็ทำทั้ง2 ข้างหรือตามจุดที่เป็นเซ็นเซอร์ผมก็จะใช้กาวตัวหนาเนี่ยเพื่อประกบฐานที่ยึดเซ็นเซอร์ให้เซ็นเซอร์มันจมลึกเข้าไปนิดนึงให้มันแบบดูออกมาแล้วมันดูแบบเหมือนของ OEM อะไรเงี้ยเหมือนของโรงงานดีอะไรเงี้ยอันนี้ก็เป็นความตั้งใจในทุกจุดที่ผมทำคันนี้ถัดมาซุ้มล้อเป็นพลาสติกนะครับจังหวะเลี้ยวแล้วติดเนี่ยด้านหน้าซุ้มข้างหน้าคันนี้ข้างหน้าก็จะมี Auxiliary มีออยล์อยู่2 ลูกถูกไหมครับเวลาเลี้ยวแล้วเนี่ยมันของเดิมซุ้มมันจะเป็นตะแกรงซึ่งตะแกรงเลี้ยวแล้วยางมันชอบไปขูดตะแกรงเสียงดังแกกเพราะว่ามันกว้างมากนะผมก็เลยตัดสินใจตัดตะแกรงพลาสติกที่ซุ้มของเดิมทิ้งนะครับแล้วเราก็เอาตะแกรงอลูมิเนียมของ BMW M4 นะครับเพราะว่าของ M4 มาแล้วก็เอามาแปลงนะครับเอาตะแกรงอันนี้ไปกันที่ตัวหม้อน้ำเหมือนเดิมนะครับแต่ตัวซุ้มล้อเนี่ยก็จะกลายเป็นสี่เหลี่ยมกวงไปเลยเพื่อที่ว่าเลี้ยวเข้าไปแล้วมันจะไม่ขูดตอนนี้คือเลี้ยวก็ไม่ขูดแล้วนะครับตอนนี้คือมองเข้าไปก็เป็นตะแกรงแต่งอะไรเงี้ยอันนี้คือดีเทลที่ Ado ไม่ได้ให้มา Ado ไม่มีแม้กระทั่ง installation นะครับไปคิดเอาเองแล้วกันกูให้พาร์ทที่พอดีมึงไปที่เหลือมึงไปดัดแปลงเอาเองแต่ส่วนใหญ่แล้วคนก็จะไม่ใส่ซุ้มล้อไงพอไม่ใส่ซุ้มล้อมันก็ไม่มีอะไรติดไงมันก็ไม่ติดตะแกรงไม่ติดหม้อน้ำมันไม่ถึงหม้อน้ำไงแต่มันก็ไม่ติดเขาก็ปล่อยซุ้มล้อโบปล่อยเห็นออยปล่อยอะไรก็มองไปเห็นสายไฟกี่เส้นก็ปล่อยไปดิช่างมันอะไรเงี้ยแต่ไม่ได้ทำที่ผมรู้สึกว่า wide body แบบ G-Force มันต้องเป็นแบบนี้นะครับโหตายแล้วนี่เพิ่งพูดกันชนหน้ากับแก้มกับคานาดนะครับต่อมาอันนี้เป็นแก้มข้างที่มันกว้างขึ้นเนี่ยอันเนี้ยคือเป็นจุดที่แบบสวยมากของซูเปอร์ Wide Body คือสวยมากคือมองมาแล้วแบบเห็นยางไปแล้วแบบครึ่งเส้นจริงๆแล้วหน้าตามันจะคล้ายกับ MK 5.1 ตัวไม่ Wide Body นะครับแต่ไซส์ของคลีปกับไซส์ของความกว้างที่มันเป็นแบบห่างออกมามันเทียบไม่ได้นะครับมันใหญ่มากใหญ่แบบใหญ่มากใหญ่ขนาดไหนผมเอามือถือมาสมมตินะคลิปนี้คือใหญ่แบบมือถือใส่เข้าไปได้ประมาณ iPhone เครื่องหนึ่งนะครับช่องกว้างมากนะครับก็ชิ้นเนี้ยด้านในตอนเขาออกแบบมาขาโครงทั้งหมดนะครับที่เราเห็นว่าสีขาวเนาะที่มันพับเข้าไปจริงๆมันต้องถูกพับห่อซุ้มล้อเข้าไปแต่ทีนี้พอ offset ล้อเราเลือก offset ที่ super aggressive นะครับดึงออกมาเยอะมากๆนะครับเวลาเลี้ยวปุ๊บติดนะครับพอติดปุ๊บทำอะไรครับเราจะต้องผมใส่ล้อใช่ไหมเอารถลงเลี้ยวปุ๊บแล้วเราก็มาวาดก่อนว่าล้อมันติดในช่วงไหนบ้างนะพอเราวาดเสร็จปุ๊บเราก็มาตัดแต่งบริเวณขอบที่มันติดออกนะครับตัดออกเสร็จปุ๊บลองจนแบบเฮ้ยมันไม่ติดแล้วนะครับอันนี้โอเคพอโอเคเสร็จปุ๊บเราก็จะต้องมาฟิตติ้งนะครับบริเวณเส้นเนี้ยที่เราเห็นแล้วรู้สึกว่ามันน่าจะงุนหงิดถ้ามันไม่สวยนะครับมันก็คือเส้นรอยต่อระหว่างฝากระโปรงประตูแล้วก็ลากลงมาเส้นเนี้ยอันนี้คือเป็นเส้นที่เส้นเนี้ยอันนี้สามารถขยับได้ให้เส้นนี้ไม่สวยนะครับฝากระโปรงก็สามารถขยับได้ให้เส้นนี้ไม่สวยนะครับทั้งหมดพวกเนี้ยต้องไปในลายเดียวกันทั้งคันนะถ้าผมเอาอันนี้ขึ้นหน้าเกินไปกันฝากระโปรงหน้ากันชนหน้าก็ต้องขยับออกนะครับคิ้วตรงแก้มตรงปลายของหางฝากระโปรงกับไฟหน้าก็ต้องโดนขยับออกใช่ไหมครับถ้ามันไม่พอดีเนาะสองข้างแก๊ปเราก็ต้องดูให้ช่องไฟตรงเนี้ย
มันประมาณเดิมมันใกล้เคียงผมไม่ได้ขนาดแบบเอามิลลิเมตรเวอร์เนียมานั่งวัดแต่ผมว่าดูด้วยตาแล้วอะคือมันสวยมากๆแล้วเพราะว่ามันมีข้อจำกัดนะครับคือมันเป็นไฟเบอร์ก๊าซเนาะมันมีรูมันค่อนข้างขนาดใหญ่นิดนึงเนาะรูมันจะขันจากด้านในเนี่ยทั้งหมดข้างในเนี่ยมี3ตัวนะบนนี้มีอีก2ตัวซึ่งเวลาเราขันเนี่ยเราก็ต้องหลังจนมันได้ระยะที่มันพอดีบวกกับตอนเปิดประตูแล้วมันไม่มาขูดนะครับขูดก็คือสีประตูถลอกเราก็ต้องดูกับทุกอย่างจนมันพอดีเสร็จปุ๊บยึดเข้าไปเรื่องปวดหัวต่อไปยังไม่จบครับถ้าเพื่อนๆดูคลิปกันก็จะแบบเฮ้ยทำไมพวกมึงทำรถกระโดดกันไปกระโดดกันมาวะทำไมเดี๋ยวก็ไปฟิตตูดเดี๋ยวก็มาฟิตแก้มเดี๋ยวก็มาฟิตหน้าเดี๋ยวก็ไปฟิตตูดอีกแล้วโยนไปโยนมาเพราะว่าชิ้นเนี้ยมันไม่ได้จบแค่นี้นะครับนี่มันยาวมานี่เลยครับอันนี้เราพักไว้ก่อนนะครับนี่มันเป็นจุดเชื่อมต่อกันระหว่างโป่งหลังมาถึงชิ้นนี้นะครับมันคือชิ้นกาบข้างสเกิร์ตข้างที่เป็นคาร์บอนนะครับที่เป็นต่อออกมาชิ้นเนี้ยมันจะถูกยึดด้วย1 2 3ตำแหน่งนะครับผมจำได้หมดเลยผมทำเองไงตรงเนี้ยมีน็อต2ตัวนะครับยึดตรงนี้เข้ากับแก้มนะครับเป็น1ชิ้นมีสะพานเชื่อมตรงกลางนะครับเชื่อมมาเสร็จปุ๊บข้างล่างตรงนี้ด้านใต้ชิ้นนี้ข้างล่างก็ถูกยึดต่อกันกับชิ้นนี้ถ้าชิ้นนี้เบี้ยวเกิดอะไรขึ้นครับไอ้นี้ก็เบี้ยวไงถ้าไอ้นี้เบี้ยวคืออะไรกาบคาร์บอนชิ้นนี้กับสเกิร์ตข้างของเดิมรถขอบประตูข้างล่างเนี่ยก็จะไม่แนบแม่งเลยโคตรยากเลยตอนทำแม่งยากมากเลยนะเพราะว่าพอใส่เสร็จปุ๊บใช่ไหมครับเราก็ต้องคำนวณมาถึงอะไรคำนวณมาถึงชิ้นนี้ซึ่งชิ้นนี้คืออะไรครับนี่คือชิ้นเดียวกันกับโป่งหลังทั้งหมดคือโป่งหลังเราก็ต้องฟิตให้มันวางแบบพอดีก่อนแล้วก็เอาสเกิร์ตข้างมาทาบในขณะที่ข้างหน้าก็ต้องพอดีแล้วไม่อย่างนั้นชิ้นนี้ขันเข้าไปรูน็อตไม่ตรงแก๊ปไม่ได้ช่องว่างไม่สวยคือแบบเราก็จะแบบไม่ได้ว่ะเพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นคลิปที่เพื่อนๆเห็นว่ามันโดดไปโดดมานะเพราะว่าผมก็มาลองมาร์กตรงนี้ใช่ไหมครับมาร์กเสร็จปุ๊บเราเอามาแล้วก็เอามาใส่ชิ้นนี้เอามาลองค่อยๆหลวมๆก่อนแล้วค่อยขยับพอมันเริ่มได้ที่เรามาติดเทปยึดให้มันอยู่ปุ๊บเราถึงจะมาเจาะขึ้นตัวถังกันแล้วก็ฝังรีเวทตามแต่ละจุดนะครับซึ่งดีเทลพวกเนี้ยน็อตพวกเนี้ยผมใส่ข้างล่างนี่คือก้มลงไปดูได้เลยนะไม่มีตัวไหนไม่ขันเลยนะครับขันครบทุกตัวที่ Ado ให้มาคือยึดทุกอย่างแบบแข็งแรงแน่นหมดทุกจุดเลยแล้วก็น็อตน่ะถ้าเพื่อนๆไม่ได้เล่าเนอะแก้มข้างก็แล้วแต่นะครับโอเวอร์เฟนเดอร์ตรงฝากระโปรงนะครับโป่งหลังนะครับทั้งหมดคือเข้ามาแบบไม่มีรูน็อตนะเพื่อนๆมันจะมาเป็นงานที่เป็นแบบเป็นแค่บุ๋มเป็นเว้าเป็นร่องลงไปนะครับแล้วเราต้องมาทำการเจาะรูแล้ววัดกันเอาเองนะครับซึ่งผมเอาเวอร์เนียมาวางในหลุมในร่องทุกตัววางเอากว้างกับยาวมาวางกันแล้วจุดตัดตรงกลางคือตรงไหนผมเอาปากกามาแต้มแล้วก็ค่อยๆเจาะจากรูเล็กขึ้นรูใหญ่จนกลายเป็นตรงกลางมาเท่ากันหมดเพราะผมอยากให้แบบเรามองมาที่รถเราเดินไปตรงน็อตตรงไหนก็แล้วแต่เนี่ยเราก็จะเห็นเลยว่าน็อตอ่ะแม่งวางตรงกลางเบ้ารูมันทุกตัวไม่มีตัวไหนเอียงเลยครับเพราะมันนั่งแต่งแบบเอาให้มันแบบกลางแล้วเราค่อยเจาะเสร็จปุ๊บทะลุรถปุ๊บยึดรีเวทขึ้นมารูดตัวเมียตรงเป๊ะทุกตัวทั้งคันคือมองมาเป็นอย่างนี้ทั้งคันเลยแล้วก็สิ่งที่เจ๋งอีกอย่างหนึ่งของคันนี้ก็คือเราใช้ซิลิโคนแค่เพื่อประกบขอบฝากระโปรงหน้านะครับบนแก้มข้างกันชนหน้าโป่งหลังดิฟฟิวเซอร์ไซส์สเกิร์ตลิ้นหน้าไม่มีซิลิโคนแม้แต่หยดเดียวนะครับให้ถอนหาเลยแต่ถ้าถอดประกอบคืนให้กูด้วยนะครับแม่งประกอบยากมากนะครับมาเจาะจากด้านข้างนะครับด้านข้างเนี่ยยาวมาชิ้นเนี้ยก็จะถูกเปลี่ยนนะครับดอการนิชข้างประตูอันนี้ก็จะเป็นเฉพาะของ wide body นะครับคือมันคลีนไหมถ้าเพื่อนๆอยากได้คลีนกว่านี้อีกอ่ะคือชิ้นนี้ให้ทำสีนะครับถ้าทำสีตรงเนี้ยตัดแล้วเหลือแค่ช่องลมตรงนี้ดูเหมือนเป็นคาร์บอนมันก็จะดูคลีนกว่านี้ไปอีกอ่ะคือชุดเขาไม่ได้มีแบบเหลี่ยมหักมุมโป่งหักออกมาพับฉากพับคีบพับอะไรเงี้ยไม่มีคือมันก็จะดูแบบคลีนมากน้อยมากสเกิร์ตเนี่ยข้างๆมีคีบใหญ่ๆวิ่งมาแล้วก็วิ่งเข้าไปจบปุ๊บหายไปเลยอะไรเงี้ยคือมันดูแบบดูเนียนมากแล้วก็โป่งหลังคือเป็นชิ้นที่ใหญ่มากยากที่สุดของคันนี้คืออะไรเหรอครับไม่มีอ่ะความรู้สึกผมรู้สึกว่ารถคันนี้ไม่มีจุดไหนที่ยากที่สุดแต่เป็นจุดที่ทุกจุดคือมีความสำคัญเท่ากันทุกจุดเพราะว่ามันเป็นจุดที่ต่อเนื่องกันทั้งคันนะครับคือถ้าเรามองเห็นรถคันนี้ข้างนอกเพื่อนๆก็จะรู้สึกว่ามันก็เป็นแค่รถไวบอดี้คันหนึ่งอะไรเงี้ยแต่ถ้าคุณมานั่งนึกถึงดีเทลนึกถึงจุดที่มันเชื่อมโยงกันก็จะรู้ได้ว่า
อ๋อทำไมมันถึง process เยอะทำไมมันถึงทำยากทำไมมันถึงต้องใช้เวลาคือถ้าจะหยาบๆเจาะไปผมว่าจริงๆก็คงได้แหละครับแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ G-Force มันก็ไม่ใช่ผมอีกผมก็รับไม่ได้นะเนี่ยอันนี้ก็คือน็อตที่เราเจาะไปนะครับพวกนี้ก็จะเป็นน็อตไทเทเนียมทั้งหมดนะครับแล้วก็อย่างที่เราเคยดูกันสำหรับคนที่ไม่ได้ดูคลิปเนาะจริงๆโป่งหลังชิ้นเนี้ยข้างในนะครับเราก็โป่งเนี่ยตัดของเดิมออกใช่ไหมครับเพื่อนๆต้องนึกก่อนว่าชิ้นงานเนี่ยโป่งของเดิมรถเนี่ยมันก็เป็นหน้าตาเป็นซุ้มล้อถูกไหมครับพอเราตัดมันออกเพื่อเราต้องการให้ล้อเนี่ยมันมีที่มันกว้างออกมาแล้วมันสามารถยุบขึ้นไปได้โดยที่ไม่ไปขูดซุ้มล้อพอเราตัดให้มันสูงขึ้นเท่ากับเราก็จะเห็นแผ่นเหล็ก2แผ่นจากที่มันเคยจะโค้งมาแล้วมันบรรจบกันถูกไหมครับแผ่นเหล็กตรงนี้ถูกเอาออกปุ๊บเท่ากับมันก็จะเป็นรอยพังงาบอยู่2อันถ้าเราเป็นแฟนรถเราเห็น RWB เราเห็นคนทำรถ wide body มาส่วนใหญ่ก็จะตัดพับถูกไหมครับเขาก็จะกรีดเป็นบากเป็นร่องถูกไหมครับอัดซิลิโคนเข้าไปกันน้ำไม่ให้มันเข้าครับพับตีขอบข้างล่างมันขึ้นนะครับมันจะเป็นเหล็ก2แผ่นนะตัดแผ่นบนสั้นกว่าแผ่นล่างเอาแผ่นล่างเป็นจีบเสร็จตีพับเสร็จรีดกันน้ำกันอะไรก็แล้วแต่พับไปแล้วก็เพราะว่ามันอยู่ข้างในไม่จำเป็นต้องสวยแต่ไม่ชอบว่ะมันนั่งดูเขาทำแล้วรู้สึกว่ากูทำได้ดีกว่านี้ก็เพื่อนรู้แหละว่าไอ้วิธีพับเมื่อกี้คือวิธีของเขาเป็นคนดังแต่ว่าผมไม่ได้ว่าเขามันก็เป็นวิธีใครวิธีมันเนาะแต่ผมแค่ดูจากงานแล้วผมรู้สึกว่ากูไม่ชอบถ้ากูมีรถทำไวบอดี้กูไม่พับขอบแบบเนี้ยอันเนี้ยผมก็เลยปรึกษากับอู่สีนะสุดท้ายก็เลยแบบเฮ้ยเราก็เลยตัดออกมานะครับเราตัดออกมาในเคอร์ฟที่มันเท่ากันนะครับชิ้นในกับชิ้นนอกเราตัดออกมาเสมอกันปุ๊บแต่ว่ามันจะเหลือจีบเป็นแก๊ปอยู่อย่างนี้นิดหนึ่งนะครับซึ่งเราพยายามรีดขึ้นไปให้มันชิดกันมากที่สุดนะอันนี้ผมรีดเองผมค่อยๆเอาค้อนตอกจนมันแบบโค้งขึ้นไปแบบเหลือเล็กแล้วอะลองเอายางมาประกบดูดิสวยไหมวะไม่สวยว่ะลองเอาอะไรมาปิดก็ไม่สวยว่ะสุดท้ายนะครับก็เลยให้พี่ที่อู่สีนะครับเขามีความสามารถในการพับเหล็กขึ้นมานะครับคือเขาสามารถตีเหล็กแล้วก็พับขึ้นมาจนมันเป็นจีบขึ้นมานะครับตีโค้งขึ้นมาเนี่ยเหมือนประกบชิ้นบนกับชิ้นล่างเนี่ยเข้าหากันนะครับตีประกบขึ้นมาโป๊นะครับเชื่อมติดกันทั้งชิ้นเลยพ่นสีกันสนิมโป๊ขัดทุกอย่างออกมาจนทำให้ตอนนี้ถ้าสมมุติเราลื้อซุ้มนี้ออกมาโอเคละมันตลกแน่นอนถ้าสมมุติว่าเราถอดพาร์ทนี้ออกแล้วเรากลับไปใส่ล้อเดิมเราก็จะเห็นล้อเดิมในมุมที่แบบทำไมซุ้มล้อคันนี้แม่งสูงจังเลยวะเราจะเห็นแค่นั้นแต่เราจะไม่เห็นงานที่ไม่เรียบร้อยอยู่ข้างในเราจะไม่เห็นการตีเหล็กพับขอบโดยที่มันไม่สวยอ่ะมันจะเห็นเป็นชิ้นงานแบบเนี้ยที่โค้งเรียบเนียนอยู่ข้างในซุ้มและทุกอย่างคือพ่นสีกันสนิมทุกอย่างคือแบบมันใช้งานได้อ่ะมันใช้งานได้มันเป็นรถไวบอดี้ที่ผมพยายามทำให้มันออกมาในมุมที่ช้ำน้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ถ้าผมทำไวบอดี้ถ้าผมจะขับรถไวบอดี้ผมอยากทำให้รถเป็นแบบนี้นี่คือความคิดตอนแรกที่เราทำคันนี้กันแล้วคุยกับพี่เจ้าของรถนะครับเพราะฉะนั้นซุ้มหลังก็เลยถูกเก็บให้แบบสวยแบบเหมือนรถออกโรงงานมาเลยสวยเบอร์นั้นจริงๆนะครับแล้วก็ซุ้มล้อของเดิมมันก็จะจบที่แค่จีบที่เราตัดถูกไหมครับมันก็จะเหลือแกลบระหว่างโป่งชิ้นใหม่กับซุ้มของเดิมนะครับผมก็เอาพลาสติกมาเหมือนเดิมเลยทีเนี้ยเราก็พลาสติกมาตัดนะครับแล้วก็มาสอดเนี่ยเหน็บเข้าไปตรงเนี้ยเนี่ยมีซุ้มล้อทั้งหมดนะครับเราไม่สามารถล้วงเข้าไปได้คือมันก็ต้องคิดว่าเราจะเอาแผ่นล่างซ้อนบนหรือแผ่นบนซ้อนล่างมันเหมือนเราปูกระเบื้องอ่ะคือผมก็จะนึกในมุมที่ถ้าน้ำกวักเข้ามากวักมาท่านี้น้ำออกข้างนอกน้ำไม่ได้ไหลเข้าไปข้างหลังคือสุดยอดอ่ะไม่เคยเห็นนะเอาจริงกูภูมิใจในตัวเองมากเลยเชี่ยเอ้ยมึงไม่เคยเห็นกูไปงานโชว์รถมากูไปก้มมากูไปจับมาทุกคันนะเฮียมันไม่มีใครปิดเว้ยเฮียกูเริ่มหยาบอีกแล้วแม่งเอ้ยมันไม่มีใครปิดจริงนะครับเพื่อนมันแบบมันโบเลยมันทิ้งเคว้งคว้างเลยแต่เราปิดเราพลาสติกมาปิดนะครับน็อตทุกตัวยึดใช้เป็นน็อตสแตนเลสนะครับแหวนสแตนเลสรีเวทนัทเป็นสแตนเลสทั้งหมดนะครับตรงที่อยู่ตรงซุ้มล้อเนี่ยเพราะไม่อยากให้มันสนิมขึ้นแล้วพอเป็นสแตนเลสมันเป็นสีเงินไม่สวยผมก็เอาสีดำมาพ่นเนี่ยมองเข้าไปก็จะเห็นเป็นน็อตเป็นสีดำสีดำอยู่ซึ่งสามารถลื้อได้ถอดได้ไม่ช้ำจุดที่ยึดข้างในอ่ะแม้กระทั่งในซุ้มล้อเดิมมันจะมีพวกน็อตตัวผู้ที่มันโผล่มาให้ยึดอ่ะพวกนั้นคือไม่ได้โดนตัดออกไปเลยนะครับอยู่เหมือนเดิมนะครับยึดซุ้มล้อของเดิมอยู่ครบได้เหมือนเดิมขันน็อตได้เหมือนเดิมจุดที่เป็นพลาสติกต่อเพิ่มขึ้นมาผมก็พับเข้าไปแล้วก็ไปฝังรีเวทนัทที่บริเวณซุ้มล้อของเดิมแล้วก็เอาน็อตขันคือถอดล้อมามันสามารถถอดซุ้มใหม่ออกมาได้มันสามารถถอดซุ้มเก่าออกมาได้แล้วก็ประกอบกลับเข้าไปได้โดยที่แบบเป็นชิ้นทุกอย่างเป็นชิ้นเหมือนจิ๊กซอว์ที่ผมสร้างขึ้นมาแล้วแบบประกอบกลับเข้าไปนะครับถ้าย้อนกลับไปผัดเสร็จชิ้นนี้นะ
อย่างเงี้ยอันเนี้ยก็คือเป็นเรื่องเดียวกันนะครับนี่ก็คือเซ็นเซอร์ตัวหลังที่ผมพยายามทำให้มันเรียบกับตัวกันชนที่สุดแล้วอะคือถ้าไม่ได้ใช้กาวสองหน้าตัวที่มันหนามากๆอะมันก็จะหัวเนี่ยมันจะปูดเลยโป่งออกมาเยอะเนี่ยผมพยายามทำให้มันออกมาในมุมที่แบบจับแล้วแบบสวยที่สุดแล้วอันนี้ก็ต้องเจาะเองอีกเช่นกันนะครับก็วัดกันทั้งซ้ายทั้งขวาอันนี้ของเดิมจะติดอยู่ที่กันชนหลังนะครับอันเนี้ยถ้าให้พูดนะครับนี่คือสิ่งที่ผมคิดว่าเป็นเรื่องสวยงามแต่เป็นข้อเสียเรื่องเดียวของพาร์ทชุดนี้นะครับก็คือการที่ถ้าหากว่ามีใครมาชนตูดข้างนี้คุณหรือคุณอยากจะทำอะไรเกี่ยวกับไฟท้ายหนึ่งข้างหรือข้างใดข้างหนึ่งก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับการชนหลังเดิมนะครับคุณต้องรื้อออกหมดเลยนะครับโป่งหลังต้องรื้อออกนะครับสเกิร์ตข้างต้องรื้อออกแก้มหน้าข้างหน้าต้องรื้อออกนะเพราะว่าชิ้นเนี้ยมันคือลากยาวเป็นชิ้นเดียวกันนะครับของเดิมที่แก้มหลังตรงนี้กับกันชนหลังนะจะมีเส้นตรงนี้คาด1เส้นเพื่อแยกกันระหว่างกันชนท้ายกับโป่งอันนี้คือมันถูกครอบทับกลายเป็นชิ้นเดียวแต่ข้อดีก็คือมันทำให้รถดูสะอาดสะอ้านมากมันทำให้รถดูคลีนมากเรามองแล้วแบบเส้นตัดสีดำบนตัวรถมันโดนน้อยลงไปเอง1เส้นแล้วก็ในช่องลมอันเนี้ยถ้าเพื่อนๆตามผมตั้งแต่คลิป EP 1นะเราเคยคุยกันว่าครับทำยังไงดีวะอยากให้เป็นมองจากหลังรถเนี่ยจากช่องลมของ Ado เขาเนี่ยมองเข้าไปแล้วเป็นตะแกรงดีไหมหรือว่าจะปิดทึบไหมหรือทำยังไงดีสุดท้ายก็เลยตัดสินใจคุยกับพี่เจ้าของรถว่าเฮ้ยพี่ผมขอทับเป็นปิดทึบนะผมว่ามันสะอาดกว่าเพราะไม่งั้นถ้าเราเปิดเป็นตะแกรงทำได้ครับผมซื้อตะแกรงมาด้วยซื้อตะแกรงซื้อมาหมดเลยแล้วมาลองทาบดูแล้วมองเข้าไปแล้วแบบถ้ามันเลอะมันต้องไม่สวยแน่ๆเลยว่ะเพราะว่าเราไม่สามารถล้วงมือเข้าไปเช็ดในนี้ได้ถูกไหมเพื่อนๆเราก็จะเห็นเป็นคราบเน่าๆอยู่ในนี้ที่ไม่เคยเข้าไปล้วงเลยเพราะชาวบ้านเขาไม่มีซุ้มใช่ป่ะไม่มีซุ้มมึงเอามือล้วงเข้าไปเช็ดได้แต่กูมีซุ้มไงกูปิดหมดถ้ากูปิดแล้วกูมีตะแกรงเหลือช่องหนึ่งแต่น้ำแม่งเข้าแต่ล้วงมือเช็ดไม่ได้หูมันไม่น่าดีว่ะเพราะฉะนั้นผมก็เลยปิดนะครับทึบปิดสนิทหมดเลยนะครับแล้วก็บริเวณแก้มด้านข้างของกันชนนะครับที่เรามองเข้าไปแล้วมันเห็นเป็นสีขาวผมก็เอาพลาสติกดิบนะครับมาพ่นเป็นสีดำคืออยากให้ในช่องเนี้ยมันมองเข้าไปแล้วมันดูแบบมืดเป็นสีดำหมดเลยนะครับไม่อยากให้เห็นเป็นแบบเป็นสีรถรวมถึงสายไฟนะเพราะพวกเนี้ยเพื่อนๆเห็นเป็นเซ็นเซอร์มาอยู่ตรงเนี้ยเท่ากับผมก็ต้องดึงสายไฟจากกันชนถังหลังเดิมถูกไหมดึงลากออกมานะครับแล้วผมก็ติดตัวยึดเก็บสายไฟติดเป็นกาวสองหน้าล็อกไว้เหน็บสายไฟเกี่ยวเก็บเข้าไปเท่ากับว่ามองเข้าไปอย่างเงี้ยมองไม่เห็นสายไฟมองไม่เห็นเซ็นเซอร์ยกเว้นต้องเปิดไฟฉายส่องถึงจะเห็นกันนะครับว่ามันมีเซ็นเซอร์มีสายไฟออกมาคือก็เรียบร้อยมากนะครับแล้วก็มีช่องลมตรงนี้ครับในรถโชว์บางคันเนี่ยขอบสีขาวก็จะกินลงมาขอบสีดำบางอันก็ไม่กินบ้างอะไรเงี้ยแต่ผมว่าผมได้ชิ้นงานแบบนี้มาจากเขานะผมก็เลยอย่างนั้นเราทำยังไงดีเนาะเราอยากให้ปลายตอนแรกปลายสีดำตรงเนี้ยก็เลยบริเวณสีขาวมาด้วยจะไปแต่งไฟเบอร์ขึ้นมาครอบก็รู้สึกว่าไม่เอามันดูไม่เนียบเลยมันดูไปโมเขาเนาะอันนี้เราก็เลยตัดบริเวณที่ปลายเขาทำมายาวเกินนะครับเราก็วัดองศาแล้วก็ตัดให้มันพอดีกับบริเวณโป่งตรงนี้ทั้งคู่นะครับแล้วก็เชฟผมคิดว่าชิ้นนี้น่าจะเป็น 3D print นะครับแล้วก็เราก็เอาร้อนมาเป่าเพื่อให้เชฟมันแบบดัดขึ้นมาแล้วมันฟิตกันกับโป่งเนี่ยแล้วเนี้ยในนี้ก็จะเป็นสแตนเลสจุดนี้ให้เป็นสแตนเลสมาแต่ผมก็แบบใส่เข้าไปเพื่อนๆนึกภาพดิรถขาวช่องนี้สีดำแต่มองเข้าไปตรงนี้เห็นน็อตสแตนเลสสีเงินกูไม่โอเคเพราะฉะนั้นพี่ครับผมเปลี่ยนให้หมดเลยผมก็ไปเบิกน็อตไทเทเนียมมานะตรงนี้3ตัวข้างในก็ใส่เป็นน็อตไทเทเนียมทั้งหมดนะครับแล้วก็ใส่กาวกันคายผมกลัวมันหลุดนะครับหลุดออกมาเดี๋ยวไม่สวยแน่ๆก็เลยมองเข้าไปแล้วเนี่ยก็จะเป็นคลีนอย่างเงี้ยเรียบร้อยก็จะเป็นโป่งที่ต่อออกมาจากช่องลมเดิมของเดิมตรงนี้ก็จะมีช่องลมใต้ไฟแต่ใน Ado ก็จะออกแบบให้มันกว้างออกมาอีกคือชุดเนี้ยตอนแรกเปิดตัวที่ออโต้ซาลอนคือเห็นแล้วแบบต้องมีร่างนี้วิ่งบนถนนเมืองไทยดิวะเนี่ยเสร็จแล้วนะกลับไปเรื่องนั้นอีกแล้วกลับมาต่อกันชนท้ายนะครับกันชนท้ายกับดิฟฟิวเซอร์อันเนี้ยมันก็ต้องตัดนะครับกันชนท้ายจะโดนตัดบริเวณชายด้านล่างตรงนี้ออกเพราะว่าเราจะต้องสอดดิฟฟิวเซอร์ที่มันใหญ่กว่าเดิมนะครับบวกกับชิ้นเนี้ยจะต้องมาปักนะครับบริเวณชายด้านล่างผมก็เลยตัดออกไปในขณะที่เราแบบเราทาบตัวนี้เราดูแล้วมันพอดีปุ๊บเราเส้นขอบตรงนั้นที่เราไม่ได้ใช้นะครับผมก็มาค่อยๆมาตัดมาเจียมาแต่งมันออกนะฮะแล้วก็เอากระดาษทรายมันเหลาให้มันเรียบร้อยนะแล้วก็เนี่ยพอประกอบดิฟฟิวเซอร์เข้าไปปุ๊บมันก็จะครอบบริเวณที่เราตัดหายไปเนี่ยออกไปหมดเลยเท่ากับเราดูไม่ออกเลยครับมันก็จะกลายเป็นเชฟที่มันเข้ามากันกับโป่งใหม่เข้ากันกับกันชนท้ายทุกอย่างคือเชฟเข้ากันหมดนะครับแล้วก็จะดูโคตรดุด้วยดิฟฟิวเซอร์ที่มันดูแบบกว้างกว่าเดิมคือคีบหน้าเราก็จะเห็นว่ามันมีคีบนะถูกไหมครับอย่างแบบ Porsche GT3 เนี่ยมันก็จะมีคีบหน้าคีบตูดก็มีแต่เนี่ยกว้างกว่า GT3 มีใหญ่มากนะคีบตรงนี้คือ
ใหญ่ขนาดเนี้ยช่องมันห่างใหญ่ขนาดแบบลองเอามือลอดเข้าไปได้โอเคแหละมันอาจจะแบบกวักน้ำกวักทรายเวลาขับนิดนึงนะแต่ว่าสวยมากมากนะส่วนดิฟฟิวเซอร์จริงๆก็จะเป็นดีไซน์ที่เหมือนกันกับตัวMK 5.1 นะครับออกมาแต่เพียงแค่ว่าจะมีคลีปเพิ่มมากกว้างขึ้นนะครับพวกนี้ก็ย้ายมาทั้งหมดนะครับเซนเซอร์ผมกระดึ๊บมาให้ดูเซนเซอร์พวกนี้ก็ถูกย้ายมานะครับอันนี้คิดแบบเดียวกันกับตัวกับตอนทำการชนกับตอนทุกจุดที่ต้องย้ายนะผมก็จะเอากาวสองหน้าเอาทุกอย่างเอาแผ่นแดมเอาอะไรก็ได้แล้วก็แล้วแต่นะครับมันล็อกตัวนี้ไว้เพื่อให้เซนเซอร์มันอยู่เป็นหน้าสัมผัสที่เรียบเนียนกันกับตัวรถแบบนี้เลยแล้วก็มากันที่วิงนะครับอันนี้วิง ATP1 นะครับอันเนี้ยก็เพื่อนๆเคยเห็นแล้วนะครับคลิปที่เราใส่กันก็จะเป็นวิงตัวที่เป็น reverse swan neck wing นะเป็นวิงที่ใหญ่สุดของ Adro เพื่อนๆเห็นแล้วแหละว่าเราเจาะยังไงดูกันมาหลายคลิปแล้วอันเนี้ยไม่ต้องพูดแล้วแต่ที่ผมทำให้พี่เขาอีกเรื่องหนึ่งก็คือเพราะวิงมันใหญ่มากอะฝากระโปรงมันเปิดไม่ขึ้นเพื่อนๆฝากระโปรงมันยกแล้วแบบมันตกเพราะว่าโชคอัพของเดิมมันไม่มีแรงนะอันนี้ผมก็ไปสั่งโชคอัพใหม่มาเพื่อให้มันเปิดฝาแล้วมันยังฟื้นลอยขึ้นไปได้เหมือนเดิมแบบเนียนๆนะครับแล้วก็คันนี้คือพอเราของเดิมอ่ะเราต้องของเดิมเขาใส่เป็นพาร์ทที่ RD มาแล้วก็โดนซิลิโคนยิงมาแบบอลังการกระจุยกระจายเลยอันนี้ก็เคยดึงออกแล้วก็ไปทำสีเก็บใหม่มานะครับก็เลยเรียบเนียนเลยเนียนกริปนะครับอยากจะให้ดูพวกรอยต่อพวกเนี้ยคันเนี้ยคือสวยแบบไม่รู้จะเอาอะไรมาติแล้วจริงๆเนี่ยขอบพวกนี้ครับนี่คือใต้วิงตัวนี้จะมีน็อต3ตัวเพื่อนๆน็อต3ตัวแทงขึ้นมา1 2 3อยู่ตามระยะ3ตัวตรงนี้แทงขึ้นมาซึ่งถ้าเราเจาะมันไม่ดีอะเคิร์ฟที่ตอนสุดท้ายเราเห็นกันขาของวิงกับเคิร์ฟของฝาท้ายอะเราจะเห็นแกปตามร่องพวกเนี้ยเราจะเห็นถ้าสมมติเราเจาะไม่ดีแต่อันนี้คือเนียนโคตรนี่คือวิงที่เนียนใส่ด้านเนียนมากเท่ากันแบบไม่รู้จะเอาอะไรมาติเลยเท่ากันมากๆนะครับแล้วก็ท้ายรถก็จะมีอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องมาดูก็คือขอบเนี่ยตอนฟิตติ้งนะครับเราเพื่อนๆสามารถเอาขอบนี้ของโป่งเนี่ยขึ้นมาชิดกว่านี้ก็ได้ออกห่างกว่านี้ก็ได้จริงๆมันคือมันมีผลไปกันทั้งหมดนะนึกภาพว่าชิ้นมันค่อนข้างแข็งนะมันเป็นไฟเบอร์กลาสนะครับถ้าเราดึงชิ้นนี้ขึ้นมาเยอะมันก็ไปเอฟเฟกต์ข้างล่างอ่ะคือมันเอฟเฟกต์กันหมดเลยมันเอฟเฟกต์ดิฟฟิวเซอร์มันเอฟเฟกต์ไซส์สเกิร์ตมันเอฟเฟกต์ไปถึงแก้มข้างหน้านะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยต้องมาร์กดีๆอันนี้ผมก็จะเอาตามเลเยอร์ที่ผมรู้สึกว่ามันเป็นเส้นสายตาที่มันดูโอเคนะครับแล้วลองแปะเทปแปะอะไรมาร์กกันลองประกอบแล้วเฮ้ยฟิตติ้งมุมนี้ออกมาโอเคก่อนจะเจาะนะเนี่ยก็จะเป็นเนี่ยเส้นเนี้ยมีสเต็ปออกมานิดนึง2ข้างเท่ากันเป๊ะเนี่ยเท่ากันเป๊ะเลย2ข้างวิ่งลงมาคือเส้นสายตาเพื่อนๆมองคันนี้ไม่ว่าจะมองไปตรงไหนก็จะรู้สึกว่ามันไม่ได้มีอะไรที่ดูไม่บาลานซ์หรือดูไม่พอดีในความรู้สึกผมนะแม้กระทั่งน็อตวิงนะผมใส่Adro ทุกคันที่ออกจากมือผมนะครับโลโก้คำว่า Adro ถ้าผมหมุนให้มันตรงได้คือตรงเท่ากันทุกคันไม่เคยเอียงนะครับแต่ว่าอันเนี้ยน็อตที่ยึดโป่งผมไม่สามารถหมุนให้มันตรงได้จริงๆนะเพราะว่ารีเวนนัทมันฝังลงไปมันอาจจะไม่ได้อยู่ไปสุดเกลียวช่วงที่เท่ากันนะไฟเบอร์กลาสหนาบางต่างกันนิดนึงเราหมุนสุดเกลียวได้ไม่เท่ากันผมก็ไม่สามารถทำน็อตให้มันตรงได้นะครับนะอาจจะดูตัวหนังสือไม่ตรงนิดนึงบริเวณโป่งนะครับส่วนข้างเนี้ยซุ้มล้อทุกอย่างทำมันการสิ่งที่ข้างขวาจะแตกต่างจากข้างซ้ายนั่นก็คือฝาถังน้ำมันนะครับอยากจะมาให้ดูฝาถังโคตรเจ๋งไวบอดี้ผมไปหามานะส่วนใหญ่นะก็จะเป็นหลุมลงไปโป่งออกมานะแต่หลุมฝาใช้หลุมเดิมไม่ได้ทำออกมาให้มันดูแบบกลืนกันแบบนี้เราก็จะแบบเฮ้ยแล้วทำแบบนี้ทำยังไงครับเนี่ยน้ำส่วนต่อน้ำอะไรเป็นยังไงมาเปิดให้ดูกันครับอันนี้คือจอดเติมน้ำมันต้องรีบเปิดประตูนะครับเดี๋ยวพี่ที่เติมน้ำมันจะมาเปิดฝาถังเรานะครับเดี๋ยวเขาจะไม่เข้าใจมันจะต้องทำการเปิดแบบนี้ครับเราเปิดประตูก่อนปุ๊บแล้วเราค่อยกดฝาถังเปิดเหมือนของโรงงานไหมครับเหมือนของโรงงานไหมครับวิธีการเปิดอาจจะไม่เหมือนของโรงงานเพราะโรงงานเปิดได้เลยแต่นี่คือไวบอดี้นะครับแต่นี่คือเรียบร้อยที่สุดเท่าที่มนุษย์คนหนึ่งน่าจะทำได้แล้วครับอันนี้ผมไม่ได้สร้างนะผมก็จะให้เครดิตพี่เขาตรงๆผมพูดตรงๆหมดครับอันนี้เป็นพี่ที่ทำสีนะครับเขาพับเหล็กขึ้นมาให้นะครับผมแบบพี่ผมอยากให้มันเติมผมอยากให้มันเต็มแล้วเพื่อนๆก็อาจจะถามว่าแบบแล้วรถโชว์ที่ไปโชว์ที่งานเขาเป็นยังไงล่ะเขาใช้แผ่นแดมผมไม่แน่ใจว่าเขาต่อไงแต่ผมไปจับดูที่รถโชว์เขาเอาแผ่นแดมมาแล้วเหมือนกับแบบตีเพราะแผ่นแดมมันมีความเป็นอลูมิเนียมนิดนึงแต่ก็จะเห็นเป็นสีดำๆเป็นคลื่นๆอย่างนี้ผมว่าแบบมันทำได้ดีกว่านี้อีกอันนี้คือพับเหล็กขึ้นมานะครับแล้วก็ทำสีเดียวกันกับตัวรถนะครับแล้วก็เอามาสอดในนี้ถูกยึดด้วยกาวสองหน้านะครับทั้งหมดเป็นกาวสองหน้าแบบเราสอดเข้าไปแล้วก็นั่งอยู่บนขอบฝาถังเดิมแล้วก็ค่อมขึ้นมาบนเนี้ยแล้วก็ชิ้นเนี้ย
จะเป็นฝาถังที่อโดให้มานะครับส่วนครึ่งในนี่ชิ้นนี้ชิ้นที่ติดกันชิ้นนี้คือฝาถังของเดิมที่เราตัดออกนะครับเราตัดออกแล้วก็ผมให้พี่เขาช่วยเก็บสีให้หน่อยครับเขาก็เก็บขอบเนี้ยรอบมาให้มันกลายเป็นเหมือนของโรงงานให้มันขอบมันสวยไม่ได้แบบตัดแล้วก็กลายเป็นสีดำทิ้งไว้อะไรเงี้ยแล้วก็กลายเป็นฝาถังที่ดูดีโคตรว้าวโคตรสุดยอดนี่แม่งแบบเหมือนโรงงานเป๊ะมากนะครับเปิดฝาถังเติมน้ำมันทุกอย่างได้แบบสวยมากคลีนมากไม่รกเลยเฮ้ยลืมเล่าเลยครับไอชิ้นพวกเนี้ยเพื่อนๆเห็นมันเป็นเหมือนสีแบบแปะอยู่กับสีแต่จริงๆมันไม่ใช่สีแปะกับสีนะครับคือผมมีกาว2หน้าเนาะแล้วผมก็จะมาเอากาว2หน้าผมสั่งมาแบบบางแบบ 0.3 มิลผมสั่ง 0.3 มิลมาแล้วก็เอามาเดินขอบรอบๆพวกเนี้ยเพื่อกันบริเวณโป่งใหม่สีเดิมมันเสียดสีกันผมกลัวมันจะมีเสียงออดแอดก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บของไฟเบอร์นะทุกอย่างทุกพวกเนี้ยจะประกบด้วยกาว2หน้านะครับมันมีอีกแบบหนึ่งที่จะสามารถทำได้ก็คือเราเอายางมาลองเนาะเป็นยางเหมือนยางเป็นเหมือนฉากสามเหลี่ยมครับมาลองคือผมเคยคิดในเวนั้นเหมือนกันแต่ผมรู้สึกว่ามันจะทำให้รถสีขาวดูไม่คลีนเป็นยางเวนั้นได้ไหมได้แต่รถต้องสีเข้มนะครับเพราะไม่งั้นยางมันจะโดดขึ้นมาเลยไม่งั้นเราจะมองมาแล้วมันจะไม่เกลี้ยงเป็นเห็นน็อตแค่เนี้ยเราจะเห็นเป็นน็อตใช่ไหมครับแล้วก็จะเป็นแบบเป็นบางคนก็เป็นซิลิโคนสีดำมาป้ายบ้างบางคนก็เป็นกาวเป็นยางสีดำอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันดูไม่เรียบร้อยเส้นมันจะดูรกเกินไปเราก็เลยเลือกที่จะเป็นกาว2หน้านะเพื่อที่จะประกบระหว่างชิ้นนี้กับชิ้นนี้แล้วก็ก่อนที่จะขันน็อตเข้าไปนะครับเนี่ยก็จะเป็นรอยประกบพวกเนี้ยทั้งหมดนะครับอันนี้คือโป่งใหม่เนาะอันนี้คือโป่งเดิมนะครับเนี่ยเพื่อนๆดูกันมันก็แทบดูไม่ออกเลยแหละว่ามันคือไม่พอดีมันมีอะไรไม่พอดีวะใช้คำว่าดูไม่ออกเลยว่ามันคือโป่งรถคือมันผมไม่รู้ใช้คำว่าอะไรคือมันเนียนไปหมดเลยคือถ้าคนที่ทำรถก็คงบอกแหละว่ามึงมันบ้าจริงๆเนี่ยพอดีแบบเท่ากันหมดเลยนะครับคือผมสามารถใส่ให้มันเพเยอได้ผมสามารถใส่ให้ตรงนี้สูงตรงนี้ต่ำงัดตรงนี้ลงอะไรเงี้ยคือมันเป็นไปได้หมดนะครับคือมันไม่ได้ฟิกเลยแต่ว่านี่คือเราประกอบเราวางองศามันก่อนที่เราจะเจาะนั่นคือเรื่องที่สำคัญมากๆเนี่ยจนมันได้เป็นแบบเคิร์ฟอย่างเงี้ยเรียบแบบเนียนทั้งสองข้างซ้ายขวาสวยมากๆนะครับแล้วก็ทำไมถึงใช้เทปกาวก็เพราะว่าไม่อยากให้น้ำเข้าด้วยนะครับผมรู้สึกว่ากาว2หน้าพอมันเป็นตัวที่เราติดแล้วมันจะมีความ texture มันจะมีความแปะปุ๊บพอเราดึงออกมันไม่ออกมันจะมีความเนียวๆยืดผมก็พยายามโอเคผมเชื่อว่ามันไม่ได้ 100% เท่ากับคนที่เอาซิลิโคนยาลดทั้งคันนะครับแต่ว่า1อันนี้เราลือง่าย 2% น้ำเข้าผมว่ามีแต่ก็น้อยมากๆแต่น้อยลงไปแล้วก็ไม่มีอะไรมันก็เหมือนฝนตกลงไปแล้วน้ำมันขังไหมมันก็ไม่ได้ขังนะครับข้างล่างผมไม่ได้ใส่เนาะน้ำมันก็ยังไหลลงได้เนาะลืมพูดเลยน้ำมันก็ยังไหลลงไปได้มันก็ยังมีที่ให้น้ำไปนะมันไม่ได้เข้าไปขังอยู่ในซุ้มไม่ได้เข้าไปขังอยู่ในโป่งนะครับแล้วก็เมื่อกี้ลืมพูดไป1เรื่องนะอย่างฝาถังอย่างเงี้ยบริเวณด้านในตรงเนี้ยข้างในตรงนี้ก็มีร่องนะครับคือน้ำฝนตกลงไปน้ำก็ไม่ได้ขังอยู่ในนี้เป็นบ่อป่าไม่มีนะผมมีรูอยู่ข้างในคือฝนตกมาปุ๊บน้ำก็ยังไหลเข้าซุ้มไหลลงพื้นไหลลงไปทุกอย่างได้เหมือนเดิมนะครับคือทุกอย่างคิดมาหมดแล้วก่อนจะทำนะครับแล้วก็ไม่ได้มีแค่อันนี้นะก็ยังมีพวงมาลัยนะฮะอันนี้จริงๆคือพี่เขาเคยใส่ Gen 1มาแล้วนะอันนี้คือเปลี่ยนเป็น Gen 2นะอันนี้คือ JQ Work Gen 2ที่เราสามารถแมปได้นะครับสามารถเอาปุ่มเอาฟังก์ชันต่างๆเนี่ยขึ้นมาได้เรื่องดีเทลการใส่พวงมาลัยเดี๋ยวไว้เราจะทำคลิปให้เพื่อนๆดูกันนะครับอันนี้บอกคร่าวๆก่อนก็จะเป็น JQ Work นะครับอันนี้จับคู่กับพวงมาลัยของ Wheel Sight นี่สวยไหมผ้าเทียบงานมิวดิเพื่อนๆต้องลองจับกันเอาเองเนาะถ้าเราได้ลองกด Pedal Shift ได้ลองกดปุ่มได้ลองจับงาน Billet CNC ของเขาได้ลองดึง Quick Release อะไรเงี้ยมันต่างกับยี่ห้ออื่นแบบมากเลยครับมาผมไปพาดูงานอีกจุดหนึ่งดีกว่าครับนั่นก็คือข้างในฝากระโปรงกันปะอันนี้จะเป็นจุดเดียวแล้วครับที่คันนี้มีซิลิโคนนะครับนี่จุดเดียวที่มีซิลิโคนนะครับคือจุดไหนนะมันคือรอยประกบระหว่างตอนผมตัดฝากระโปรงนะเพื่อให้มันมีที่หลบสำหรับซุ้มล้อเวลาล้อยุบขึ้นมานะมันก็คืออันเนี้ยของเดิมจะมีคาร์บอน
ประกบกันระหว่างชิ้นนอกกับชิ้นในกับชิ้นนอกตรงนี้นะครับอันนี้คือพอเราตัดไปแล้วเนี่ยมันก็จะมีแกลบนะผมก็เลยเอาเทปมากันรอยทุกอย่างนะครับแล้วก็อัดซิลิโคนเข้าไปบริเวณนี้เพื่อให้เนื้อ2ชิ้นเนี่ยมันประกบกันกลายเป็นเนื้อเดียวแล้วก็น็อตบนนี้ที่ถูกฟิตติ้งนะครับอันนี้จะเป็นน็อตตำแหน่งที่ผมสามารถหมุนโลโก้อโดให้มันตรงเข้าหาตัวอ่านว่าอโดได้ทุกตัวเลยเพราะว่าเราสามารถจับตัวเมียล้วงขันจากด้านในได้นะครับอันนี้มันเป็นการเจาะบนฝา PPEX นะครับแต่ข้อยากของมันก็คือเพื่อนๆนึกภาพนะชิ้นนี้มาไม่มีรูเราต้องมา1อย่างแรกเรามาวัดรูเสร็จเอามาทาบชิ้นนี้ต้องทาบในขณะที่ฝากระโปรงหน้ากับกันชนหน้าพอดีกันแล้วใส่แก้มแล้วต้องทาบแก้มแล้วนี้ด้วยนะเพราะถ้าไม่ทาบแก้มเอาชิ้นนี้มาแปะเข้าไปเดินหน้าถอยหลังสูงต่ำเส้นเนี้ยก็จะกระดกขึ้นลงไม่เท่ากันพอกระดกขึ้นลงไม่เท่ากันปิดฝาลงมาเส้นแก้มข้างกับฝากระโปรงบนนี้ก็จะเพเยอไม่ไปในทางเดียวกันเพราะฉะนั้นทุกอย่างมันต้องถูกทำมาแบบเป๊ะมากๆแล้ว1รอบนะครับก่อนที่จะทำชิ้นนี้แล้วเจาะลงไปนะครับชิ้นนี้เจาะก็จะเป็นการเจาะทะลุคาร์บอนฝากระโปรง PPEX ลงไป2ชั้นครับชั้นแรกก็คือชั้นนอกอีกชั้นหนึ่งคือข้างในนี้นะครับอันนี้ผมยังไม่ได้เอายางมาอุดให้เพื่อนๆดูเนาะเจาะด้านในอันนี้อีก1ตัวแล้วด้านในนี้เราก็ต้องคว้านกลับไปด้วยโฮซอคืออะไรโฮซอคือดอกที่มันรูใหญ่นะไม่งั้นเราจะไม่สามารถเอาตัวเมียจับเข้าไปขันได้นะครับผมก็จะเลือกโฮซอในขนาดที่ผมไปวัดกับบล็อกเบอร์10ว่าอ้วนกี่มิลแล้วเราก็เอาใหญ่ขึ้นมาอีกสักนิดนึงให้มันไม่ใหญ่จนเกินไปไม่งั้นตรงนี้มันก็จะกลายเป็นรูแบบอะไรไม่รู้เลยอลังการเลยผมก็อยากให้มันพอดีที่สุดเนาะก็17มิลอันนี้ใช้ดอก17มิลนะครับเจาะขึ้นไปแล้วก็ยังเหลือที่ให้เราใช้บล็อกเบอร์10เนี่ยเข้าไปขันกับตัวผู้ที่เป็นไทเทเนียมที่เราแทงกลับลงมาซึ่งตรงเนี้ยก็ใส่ให้มันตรงกันหมดถูกปะแต่มันก็ยังไม่จบครับพวกเนี้ยเพื่อนๆเจาะโฮซอได้แต่รู2ในเนี้ยมันประกบกันข้างในเนี่ยมันประกบกันบางจนไม่สามารถใช้โฮซอได้นะครับคือมันเป็นเนื้อประกบของคาร์บอนที่มันบางเฉียบแต่ว่ามันก็ยังมีโค้งมีความขยักนิดนึงของฝากระโปรงครับเพราะฉะนั้นตรงนี้สิ่งที่ยากก็คือผมต้องยกฝาขึ้นมาแบบตั้งถอดโชคออกนะครับแล้วผมเอาสว่านหัวเจียเล็กๆมาเจียมาเก็บขอบตรงเนี้ยข้างๆเพื่อให้ปีกบ่าของน็อตตัวเมียถ้ามันไม่ไปเจียแบบนี้เท่ากับว่าเราขันเบอร์10เบอร์10มันจะโดนกินขอบอยู่ข้างเดียวซึ่งแบบขันน็อตก็ต้องไม่ใช่แบบนั้นเนาะเราก็เลยต้องเจียขอบข้างๆตรงนี้ทั้ง2ตัวตรงนี้ออกจนกระทั่งเบอร์10มันลงไปได้แล้วเราก็ขันล็อกมันได้คือมันก็เลยจะเห็นเป็นแบบพวกเนี้ยไม่มีใครเห็นเลยจริงๆเป็นเรื่องที่แบบไม่มีใครเห็นผมจะใส่น็อตตัวนี้หลอกๆแล้วขันหลอกๆไม่ต้องแน่นมันก็ไม่หลุดครับมันมีกาว2หน้าชิ้นพวกนี้มีกาว2หน้าที่ผมบอกผมเดินประกบทุกอย่างมีกาวแปะหมดเลยแต่นี่แบบโหอยากให้ดูน็อตตัวไหนนี้มากเลยนี่คือโรคจิตถอดมานั่งเจียมาลองสวมเอาน็อตมาขันได้ยังไม่ได้เจียอีกนิดนึงไม่อยากให้รูมันใหญ่เจียจนมันลงมาสนิทแล้วยังไม่จบพอปิดฝาประกอบชิ้นครอบซุ้มล้ออันนี้เข้าไปอีกประกอบเสร็จปุ๊บเปิดฝามาเสร็จเอาน็อตไทเทเนียมแม่งยาวมาเกี่ยวพลาสติกแต่งน็อตต่ออีกฮะเอาน็อตมานั่งปาดมานั่งเหลามีอยู่กี่ฟันเลยมากี่เกลียวนะครับมานั่งปาดเกลียวออกจนกระทั่งเปิดปิดแล้วมันไม่ขูดกับพลาสติกชิ้นเนี้ยจบฝากระโปรงคือแบบเนี้ยคนอาจจะมองว่าแบบเฮ้ยง่ายๆใส่วายบอดี้เฮ้ยกูก็เคยคิดแบบนั้นเฮียแม่งยากนะเว้ยคือถ้าให้คิดแบบเนี้ยโคตรยากซุ้มล้ออันนี้คือซุ้มนอกถูกไหมครับอันนี้ขอบก็ต้องตัดนะอันนี้ขอบก็ต้องตัดไม่งั้นโชคยุบขึ้นมาก็จะโดนถูกไหมครับกับซุ้มในที่เป็นตัวประกบพอมันประกบกันไม่ได้มันเกยกันถูกไหมเพื่อนๆเพราะว่ามันโดนถ่างออกไงมันก็เลยกลายเป็นสั้นพอมันสั้นเสร็จเราก็ต้องทำตัวประกบนี่ผมก็พับพลาสติกนะเหมือนกันพับพลาสติกมาประกบตรงเนี้ยแล้วก็ยึดน็อตฝังอยู่ข้างในทำให้มองมาตรงเนี้ยก็จะกลายเป็นซุ้มคือไม่มีนี่ก็ไม่เป็นไรก็ขับได้คนส่วนใหญ่เปิดมานะที่ผมดูไวบอดี้นะก็ไม่มีอันนี้หรือมีอันนี้ก็ไม่มีข้างในเพราะมันขับได้มันช่างมันแต่ว่าสำหรับผมไม่ช่างมันสักเรื่องเลยผมเลยเหนื่อยชิบเป่งเลยแต่ออกมาแล้วก็คุ้มค่ากับความบ้าของตัวเองดีนะผมว่าแบบเป็นอะไรที่ภูมิใจมากๆนะครับอีกหนึ่งงานแล้วก็น็อตไม่ว่าจะเป็นยึดขนาดเนอะน็อตยึดฝากระโปรงสลักพวกเนี้ย
ผมก็เปลี่ยนเป็นไทเทเนียมให้ทั้งหมดนะครับพวกนี้เป็นสิ่งที่อโดเขาไม่ได้ซัพพอร์ตมาแต่ผมอยากทำให้รถคันนี้ไหนๆมันเริ่มจากน็อตพวกนี้เป็นไทเทเนียมแล้วเราก็เล่นให้มันเป็นไทเทเนียมทั้งหมดเลยละกันนะครับมันก็เลยกลายเป็นไทเทเนียมสีดำทั้งหมดเลยนี่อันนี้ก็ยังไม่เสร็จนะจริงๆนี่คือยังมียางอุดนะจริงๆคือผมซื้อมาแล้วผมยังไม่ได้เอามาอุดเนาะตามรูพวกนี้ที่ผมเจาะไป17มิลนะของเดิมโรงงานบนฝากระโปรงเดิมของซูเปอร์อันนี้คือน็อตอันนี้คือยางของฝากระโปรงเดิมนะมันมีพวกนี้อุดมาผมไปซื้อมาแล้วแต่ผมก็จะอุดพวกนี้อุดเก็บให้หมดเลยทำให้มันเหมือนของ OEM ทำให้มันเหมือนของโรงงานทำให้มันดีที่สุดนี่ดูดิหูยชอบจังเลยเป็นไหมผมเป็นคนหนึ่งนะที่ผมไม่ได้เป็นคนเก่งอะไรเลยนะแต่ผมเป็นคนใจเย็นกับการทำงานและผมเวลาทำงานออกมาแล้วผลลัพธ์ของการทำงานมันออกมาสวยแล้วเราชอบงานตัวเองเรารักงานในสิ่งที่เราทำแล้วเราเห็นงานเราออกมาแล้วแบบเป็นอย่างเงี้ยแล้วเราก็แบบมีความสุขของตัวเองดูดิโหแม่งโอยเยี่ยมชัดๆครบอันนี้ผมไม่ได้เจาะอันนี้เป็นโมเขาถอดมาอยู่แล้วแต่ว่าเราซื้อมาแล้วอุดไปโอ้ดูดีกว่าตั้งเยอะอุดไปให้หมดเอาเลยใครอยากทำไวบอดี้ที่อื่นเชิญเลยแต่ผมก็ไม่ได้มีทุกยี่ห้อนะผมก็ทำอโดทำอะไรอย่างนี้แหละเพราะผมเลือกทำกับพี่หมูคือผมเลือกที่ดีไซน์ที่ผมชอบนะถ้าดีไซน์ที่ผมไม่ชอบผมทำแล้วผมอาจจะไม่ค่อยมีแพชชั่นเท่าไหร่ผมเป็นโรคประสาทนะผมชอบอันไหนผมก็อยากทำอันนั้นให้ออกมาดีเสร็จแล้วเนี่ยประมาณนี้แล้วก็เมื่อกี้ลืมเล่าเลยนะครับมันก็จะมีซุ้มล้อด้านข้างสเกิร์ตข้างที่ผมตัดผิดไปรอบแรกถ้าเพื่อนๆดูคลิปก่อนที่ผมเกริ่นถึงเนาะมันจะมีจุดที่ผมตัดผิดนิดนึงแต่ผมก็สารภาพเนี่ยผมตัดผิดนะครับพี่เจ้าของรถก็รู้นะผมก็บอกอันนี้คือเราฟิตติ้งครั้งแรกในชีวิตผมไม่เคยทำรถไวบอดี้ผมใส่ล้อผมหักแล้วดูเฮ้ยแม่งติดว่ะติดก็ตัดดิวะติดก็ตัดคิดง่ายติดก็ตัดแม่งเลยตัดปืดเข้าไปร่องนี้มันกลายเป็นไม่สวยเพื่อนๆมันก็เลยกลายเป็นคาร์บอนที่เหลือน้อยกว่าตัวไฟเบอร์แก้มข้างนะผมก็เลยไปสร้างเนื้อมาใหม่ไปเติมเนื้อมานะครับเอาคาร์บอนมาปูผ้าใหม่มาเชื่อมกับเนื้อของเดิมที่มันเคยโดนตัดไปปูออกมาให้กลายเป็นตอนนี้มองเข้าไปแล้วมันก็เหลี่ยมสันของคมมันก็ดูแบบพอดีกันกับตัวรถอันนี้ผมก็มานั่งแก้ใหม่อันนี้คือเลยทำให้หลายๆอย่างเรื่องพวกนี้ก็เลยทำให้งานคันนี้มันนานมากนะเพราะว่าเราแบบนิดนึงเฮ้ยขอแก้เฮ้ยนิดนึงไม่ได้เฮ้ยขอแก้นิดนึงขอทำใหม่นิดนึงขอเอาอีกอะไรเงี้ยกันชนหน้าแก๊ปเนี่ยระหว่างไฟหน้ากับตรงเนี้ยนี่ก็แก้ไม่รู้กี่รอบครับถอดเข้าถอดออกถอดเข้าถอดออกจนแบบขยับจนแบบเฮ้ยโอเคสวยกว่าจะโอเคสวยเนี่ยแม่งนานเหลือเกินเสร็จแล้วนะครับนี่ก็คือโดยรวมนะครับกับ Supra Wide Body คันแรกฝีมือผมเองนะฝีมือ G-Force บอกเลยว่าบ้ากว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับนี่คือความบ้าที่นอนไม่หลับความบ้าที่นอนคุ้นคิดตั้งแต่ได้รับโปรเจกต์มาจากพี่เจ้าของรถว่าอยากให้ผมทำผมก็นอนคิดมาตลอดว่าผมทำยังไงดีผมประกอบยังไงดีผมจะทำซุ้มยังไงดีผมจะตัดยังไงให้มันเรียบร้อยที่สุดดีผมจะเก็บงานตอนสุดท้ายออกมายังไงให้ดีที่สุดดีอยากให้รถมันแบบเฮ้ยกูทำไวบอดี้ที่ไหนมาวะทำที่ G-Force ใช้ได้เหมือนเดิมเลยรถก็ขับได้เหมือนเดิมนี่รถมึงเป็นไงหรอล้วงเข้าไปโหไม่รถกูเป็นแบบนี้ทำที่ G-Force ดินี่แหละสิ่งที่ผมอยากให้มันเป็นนะครับผมอยากให้พี่เจ้าของรถผมอยากให้ทุกคนที่มาเห็นแล้วก็วันหนึ่งที่คันนี้ออกไปวิ่งอยู่บนท้องถนนไปจอดรถคู่กันไปจอดรถอยู่ตามงานมีตติ้งแล้วก็ไปดูเห็นไวบอดี้คันอื่นแล้วมาดูไวบอดี้คันนี้แล้วอยากให้เห็นเลยว่าอ๋อไอ้เหี้ยที่ไอ้กึ่งแม่งพูดว่าทำรถไม่ใช่ทำที่ไหนก็ได้แม่งเรื่องจริงว่ะแม่งเรื่องจริงแม่งของจริงผมอยากมีแค่ความรู้สึกแค่นี้เลยความรู้สึกผมที่แม่งแบบไอ้เหี้ยกูพูฟตัวเองว่าความบ้าของกูอะแม่งบ้าเฮี้ยแล้วแม่งบ้าจนแบบเฮี้ยนี่คือกูบ้าจนกูได้ดีใครจะเกลียดกูใครจะด่ากูว่ามึงโรคจิตไร้สาระไม่เป็นไรเนี่ยคือความบ้าที่ผมแม่งโคตรมีความสุขกับรถคันนี้เลยผมยืนจ้องมันได้ทั้งวันเลยผมภูมิใจมันคือของที่ผมภูมิใจนะขอบคุณมากๆนะขอบคุณพี่เจ้าของรถขอบคุณอีกครั้งนะในคลิปนี้ก็ขอบคุณอีกนะครับแล้วก็ถ้าเพื่อนๆสนใจWide Body นะครับอะโดรนะครับไม่ได้มีแค่ Supra นะมี M4 นะครับมีGR86 นะครับที่เป็นเปลี่ยนกันชนหน้าใหม่เหมือนกันนะครับอยากมีโอกาสนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่ามีใครอยากจะให้ผมทำไหมนะครับผมเชื่อว่าเห็นพวกเนี้ยไม่ต้องสงสัยไม่ต้องพิมพ์มาถามผมกับพี่หมูแล้วว่าทำได้ไหมผมทำได้ไม่ว่าจะรถอะไรผมเชื่อว่าผมทำได้ผม
ทำดูคาติผมก็เริ่มไม่เคยมีใครสอนผมทำดูคาติผมก็ลื้อโครงรถดูคาติได้ทั้งคันลื้อจนเหลือแต่เครื่องก็ประกอบใหม่น็อตก็ประกอบกลับครบหมดไม่เคยเหลือไม่เคยหลงรถที่ลูกค้าใช้ไปก็ไม่เคยมีปัญหาคือผมไม่ต้องสงสัยมังกี้สมัยก่อนผมเล่นผมผ่าเครื่องเล่นเองผมทำได้หมดเลยผมทุกวันนี้ผมเชื่อผมทำได้หมดเลยอยู่ที่ผมจะทำหรือเปล่าในงานนั้นๆแค่นั้นเองครับถ้าผมจะไม่ได้ทำก็เพราะว่า1ผมอาจจะไม่ได้ชอบดีไซน์ของพาร์ทชุดนั้นแล้วผมรู้สึกว่างานมันไม่ดีทำออกมาแล้วแบบทำออกมาเดี๋ยวมันแบบมันไม่โอเคผมก็เลือกที่จะไม่ทำดีกว่าผมอยากสร้างงานให้แบบวิ่งออกไปแล้วแบบแม่งเป็นที่จดจำออกไปจอดที่ไหนเห็นสติกเกอร์ G-Force เห็น Super Wide Body แล้วรู้ว่าเนี่ยคือไอ้กึ่ง G-Force แม่งเป็นคนทำแค่เนี้ยผมมีความสุขแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ